น้ำตกเจอแล้วชีวิตแต่คือชีวิตสู่กลับมาตกตกความตกแต่งมาแล้วลายเถื่อ นี่นะครับดูบรรยากาศครับเอาน้ำเป่าให้พ่อหูเรือเอายาเลือเกลือตามเขาเอาน้ำเหล่าลบร้อยน้ำตามามึงสิเก่งสมใดสิใส่กับมึงเบิ่งจับ ผมทายอยู่ไปกับไปมันต้องตายไปกลางบ่ยอมแพ้ให้คนเอาซานี่ก็จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเราจะถึงน้ำตกตอนไหนแล้วแต่ว่าเป็นทริปถ่ายรูปอุ้ยโอ้มาแล้วครับเรามาเจอไฟอยู่กลางป่าหรือเปล่าไม่รู้มอนวะแหวพวกทางมามันเลยจับทางได้สื่อมาต้นถ้าเขามาใส่กันชีวิตเหมือนกันก็ได้เป็นเจ้าเนาะนี่ครับบรรยากาศบรรยากาศเป็นไงบ้างมันสิสังใดชีวิตจึงถูกที่คิดให้มีแต่น้ำตาสิบ่ยอมแพ้มึงง่ายๆเก็บเย็นตายมากมายปัญหา อันนี้อยู่ที่ไหนครับพี่ดำ ให้มาทำผมมันโหมดังดำดังอายุสัตว์เข้ามาสิปากหลักยืนสู่ตะวันดูสิบดมหายใจ ดูบรรยากาศครับสวยมากตอนนี้เราถึงไหนครับที่เรา จุดชมวิวโดมสถานเรายังไม่เจอน้ำตกนะครับเราจะไม่กลับเราจะไม่ไปใกล้แล้วภูเขาลูกนั้นเองบรรยากาศดีมากเลยนะครับท้องฟ้าโปร่งอากาศดีมากฝนครับไปน้ำตกเราเข้ามาหมู่บ้านหนึ่งมีเสบียงนะครับเป็นไงพี่ทัพถึงหมู่บ้านแล้วครับน้ำตกเจอแล้วเราก็มาถึงครับพี่เล็กพามาถึงจะโตสุด
ยอด ไม่ได้สีน้ำตกแล้วนะครับ ตามล่าน้ำตกโอ้โหลื่นๆตกเล็กๆที่สวยงามเนี่ยครับทั้งน้ำตกทั้งฝนจะกำลังจะตก